คุณเคยสงสัยกันไหมว่าข้อมูลของพวกเราบนโลกนี้ที่ถูกลบและจัดเก็บของเรานั้นเขาเก็บไว้อยู่ที่ไหนกันสถานที่อย่าง Microsoft มีโกดังขนาดใหญ่ที่เรียกว่าศูนย์ข้อมูลซึ่งคอยดูแลทุกอย่างให้ปลอดภัยแต่ศูนย์ข้อมูลเหล่านี้ใช้พลังงานมากในการทำงานเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ที่ร้อนจัดจึงมีค่าใช้จ่ายจากระบบระบายความร้อนค่อนข้างสูงทำให้ Microsoft เกิดไอเดียที่จะใช้ระบบระบายความร้อนจากน้ำเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลงไปด้วยเหตุนี้ทำให้ Microsoft ขุดโปรเจกต์ที่จะย้าย Data Center ไปไว้ใต้ทะเลเนื่องจากความเย็นของน้ำในทะเลจะช่วยให้เซิร์ฟเวอร์มีความเย็นตลอดเวลาช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในเรื่องของระบบระบายความร้อนได้อีกทั้งยังสามารถใช้พลังงานคลื่นมาเป็นพลังงานทดแทนในการช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกทางหนึ่งด้วย